ฝนวันนี้หนักแรงต่อเนื่องติดตามแนวโน้มฝนชุดใหม่หนักแรงกว่าสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่10กรกฎาคม2566มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะมีรายงานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปสถานการณ์วาตภัยในช่วงวันที่ 8-9 กรกฎาคมที่ผ่านมาในพื้นที่ 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดสุโขทัยที่อำเภอเมืองอำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดพิจิตรที่อำเภอเมืองอำเภอสามงามและอำเภอโพประทับช้างจังหวัดตากที่อำเภอสามเงาจังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอก้าวเลี้ยวและจังหวัดลำพูนที่อำเภอป่าซางมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม9อำเภอ15ตำบล38หมู่บ้านส่งผลทำให้บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องได้รับความเสียหายทั้งสิ้น363หลังทั้งนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาบริเวณจังหวัดภูเก็ตมีสถานการณ์น้ำท่วมขังและน้ำรอระบายหลายจุดทั้งในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอถลางและอำเภอกระทู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้การช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่แล้วแอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยรวมถึงหน่วยงานที่เข้าให้การช่วยเหลือในสถานการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะส่วนสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกได้เคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยลงสู่ทะเลอันดามันส่งผลทำให้ในวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ส่วนมากในบริเวณพื้นที่ด้านรับมรสุมได้แก่บริเวณภาคเหนือด้านทิศตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะตอนบนของภาคยังคงมีฝนน้อยเนื่องจากกลิ่มมวลอากาศเย็นจากมหาสมุทรแปซิฟิกแผ่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวอีกทั้งทิศทางของลมในระดับบนยังคงแปรปรวนจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนน้อยในระยะนี้จากปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลำพูนลำปางเชียงรายตากสุโขทัยและกำแพงเพชรอุณหภูมิสูงสุด38องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมอุณหภูมิสูงสุด36องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามอุณหภูมิสูงสุด37องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด36องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานียะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด34องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 11-13 กรกฎาคม 2566 คาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีปัจจัยเดียวที่ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง นั่นคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องจึงส่งผลทำให้บางพื้นที่มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และส่วนมากฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 14-15 กรกฎาคม 2566 จะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในพื้นที่รับลมมรสุมหลังจากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตาในช่วงวันที่ 16-18 กรกฎาคมซึ่งมีแนวโน้มว่าหลายพื้นที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่นโดยคาดว่าในช่วงดังกล่าวร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ที่ต้องเฝ้าติดตามเป็นระยะโดยคาดว่าพื้นที่ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นส่วนมากจะเกิดขึ้นด้านรับลมมรสุมรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาคแต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าการคาดหมายลักษณะอากาศเทียบเคียงกับโมเดลในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาเสริมส่งผลทำให้ลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบวันต่อวันนั่นเองหากแอดมินและทีมงานพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะพื้นที่ใดที่ยังคงแห้งแล้งต้นไม้ผลผลิตทางการเกษตรเหี่ยวเฉาและเฝ้ารอฝนแอดมินและทีมงานขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะส่วนพื้นที่ที่มีน้ำมากฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหายให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้แม่น้ำลำคลองลำธารห้วยหนองคลองบึงต่างๆพื้นที่ลุ่มเขตชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำพร้อมทั้งขอให้บริเวณดังกล่าวน้ำลดฝนลดไวๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะอีกทั้งในช่วงนี้คลื่นลมมีกำลังปานกลางห่างฝั่งอาจมีคลื่นสูงชาวเรือชาวประมงทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เรารวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้พ่อแม่พี่น้องจะนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้รวมทั้งเตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดติดตามแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้ากันแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ